เราจะสร้างแบบวิถีชีวิตอะไรขึ้นมาหลังจากที่แบบสถาปัตยกรรมมันเกิดขึ้นหรือว่าตัวสเปซความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเหมือนเราจะสร้างความเป็นธรรมชาติให้พื้นที่แต่ละพื้นที่ยังไงอะไรเงี้ยครับตอนนั้นเคยไปดูที่เชียงใหม่มันจะมีไนท์บาซ่าสมัยก่อนนะครับชั้นใต้ดินก็จะมีแบบคนวาดรูปเหมือนเยอะมากแล้วแบบเรารู้สึกโอ้โหอันนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ Amazing มากแบบว่าทำไมคนใช้ดินสอแล้วแบบวาดรูปคนได้แบบเหมือนจริงขนาดนั้นก็เลยเป็นความประทับใจตอนเด็กคุณพ่อแนะนำว่าถ้าเกิดเราไปอยู่เรียนศิลปะอย่างเดียวอะไรเงี้ยบางทีแนวทางการทำงานมันอาจจะแบบไม่หลากหลายเท่าถ้าเรียนสถาปัตย์นะเหมือนพ่ออะไรเงี้ยเหมือนพ่อก็อาจจะแบบอีกหน่อยเราก็ไปวาดรูปได้นะอะไรเงี้ยเราเรียนสถาปัตย์หลายคนก็ไปวาดรูปเป็นศิลปินเป็นอะไรอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยก็เลยเชื่อคุณพ่อครับก็เลยเรียนสถาปัตย์ตั้งแต่ตอนนั้นมันจริงๆเรียนดีไซน์มันก็เป็นเรื่องของศิลปะความคิดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราคิดว่าทุกอาชีพหรือว่าทุกการใช้ชีวิตอะมันศิลปะมันช่วยทำให้แบบชีวิตมันกลมกล่อมขึ้นอะไรเงี้ยครับก็มีความคิดว่าแบบเราไปอยู่จุดไหนเราก็จะได้แบบประสบการณ์ในส่วนนั้นเหมือนกันคือบริษัทที่เข้าไปอยู่ตอนแรกไม่ได้เป็นบริษัทออกแบบที่แบบแข่งเรื่องงานออกแบบมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้ไปดูหน้างานไปแบบเห็นแบบภาพหน้างานเยอะว่าแบบช่างเขาทำงานกันยังไงเขามีการแบบเขียนยังไงให้ช่างเขาเข้าใจมากที่สุดอะไรเงี้ยบางทีเราก็คิดว่าคนออกแบบจะชอบคิดว่าแบบหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ๆผมรู้สึกว่าแบบเขาจะเขียนไงก็ได้ก็ไปทำมาแล้วกันอะไรเงี้ยผมชอบแบบนี้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราคิดกับเราจะไปสื่อสารกับคนอื่นไงให้เขาเข้าใจได้ง่ายที่สุดว่าแบบมันจะต้องทำออกมาแล้วเหมือนสิ่งที่เราคิดอะไรเงี้ยครับบางทีมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับที่เราเลี้ยงแมวด้วยจริงๆอย่างแมวเนี่ยครับเขาจะคิดไม่เหมือนคนแมวเขาใช้สัญชาตญาณในการจับความรู้สึกอย่างสมมุติว่าพื้นที่ตรงนี้มันปลอดภัยอย่างเงี้ยตะกร้าตัวเนี้ยเขาก็เข้าไปนอนในตะกร้าชอบนอนในตะกร้าเพราะว่าเขาไม่ต้องระวังภัยทุกด้านถามว่าสิ่งนี้มันจะช่วยเราในการออกแบบได้ยังไงใช่ไหมครับคือสมมติว่าถ้าเราคิดว่าตัวโรงจอดรถเนี่ยเราอยากออกแบบโรงจอดรถอะไรเงี้ยครับฟีลลิ่งในการเดคอเรทมันอาจจะเป็นแบบเดคอเรทพื้นที่โรงจอดรถให้สวยงามแต่ถ้าเราคิดนำว่าสิ่งนี้เราใจเราชอบธรรมชาติเราชอบสวนฟีลลิ่งในการลงจอดรถมันก็คือสวนที่จอดรถได้อะไรเงี้ยครับมันจะต่างกันนิดเดียวอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันช่วยเราในการออกแบบได้เยอะมากเหมือนเราต้องแบบเข้าไปนั่งในใจเขาให้ได้ว่าแบบจริงๆแล้วเขาชอบอะไรกันแน่อะไรเงี้ยซึ่งบางคนเขาอาจจะเก่งเรื่องรูปแบบฟอร์มทำฟอร์มที่มันแบบชาเลนจ์ใหม่ๆขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบไม่ได้โฟกัสตรงนั้นอาจจะโฟกัสว่าแบบเราจะสร้างวิถีชีวิตอะไรขึ้นมาหลังจากที่แบบสถาปัตยกรรมมันเกิดขึ้นหรือว่าตัวสเปซความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเหมือนเราจะสร้างความเป็นธรรมชาติให้พื้นที่แต่ละพื้นที่ยังไงอะไรเงี้ยครับจริงๆความสวยในหน้าตามันอาจจะไม่ใช่จุดสูงสุดที่เรามองอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะต้องมีอยู่แล้วในการทำแต่ละงานแต่อาจจะไม่ใช่เป็นแบบเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยครับก่อนหน้านั้นเราก็จะแบบทำไปเรื่อยๆหมายถึงว่าออกแบบไปตามที่ทฤษฎีหรืออะไรที่เราเรียนมาแต่เรารู้สึกว่าเราพอเราเริ่มทำงานมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้สึกว่าแนวทางมันจะเป็นช่วงอายุนี้เรามีความเชื่อชุดความเชื่อแบบนี้เราก็จะสร้างงานแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าช่วงนี้เราก็อยากจะสร้างงานที่มันมีแบบวิถีชีวิตเข้าไปร่วมด้วยอะไรเงี้ยครับอีก5 ปี50ก็อาจจะแบบอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ละคนก็จะมีความโดดเด่นความเก่งไม่เหมือนกันครับก็อาจจะบอกในแง่ของแบบเชื่อในความแนวคิดของตัวเองแล้วก็แบบรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอดอย่าแบบเพิ่งไปปิดกั้นความคิดดีๆที่จะเข้ามาแล้วสามารถปรับตัวเองให้เป็นแบบ beyond เก่งขึ้นไปกว่านั้นได้